ผู้ติดเชื้อโควิด -19 เจ้าของแพปลาในตลาดกลางกุ้งกรุงเทพตอนนี้โดนล้อมไปหมดแล้วค่อยๆทยอยติดค่อยๆทยอยเปิดเผยตัวเลขผู้ป่วยทำให้ขณะนี้ผู้ติดเชื้อสะสม 548 รายพอหลังจากผ่านระลอกแรกไปได้แล้วจำนวนผู้ป่วยก็ลดลงในที่สุดเราก็เหลือศูนย์ทุกคนก็กลับเข้าสู่การทำงานในภาวะปกติแล้วเราก็มีนวัตกรรมมีสิ่งที่เราทำงานเตรียมไว้ล่วงหน้าที่เรียกว่าเป็นโครงการโมบายแอปเราทำนั้นสำเร็จตั้งแต่ประมาณปี 62 ที่เปิดตัวเราเรียกว่าแอปพลิเคชันศิริราชคอนเน็กคือเป้าหมายของเราก็คือเราต้องการมีช่องทางในการติดต่อกับคนไข้ของเราของโรงพยาบาลศิริราชและสิ่งที่ตั้งใจจะทำอยู่คือเทเลเมดิซินก็คือการตรวจรักษาออนไลน์โควิดเลยมาเป็นตัวกระตุ้นทำให้เทเลเมดิซินเนี่ยไปเร็วกว่าที่คาดจังหวะที่เราชัตดาวน์โรงพยาบาล 3-4 เดือนนั้นนะก็จำเป็นต้องให้คนไข้ของเราเนี่ยเข้ามาใช้เทเลเมดิซินก็ได้เป็นการพูดคุยในการที่คนไข้ที่อาการคงที่ไม่ต้องมาโรงพยาบาลก็พูดคุยเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาให้ IT เป็นแบ็กโบนฮะเป็นกระดูกสันหลังนะครับดังนั้นเราซัพพอร์ตทั้งเรื่องของคนไข้ทั้งที่โควิดและไม่โควิดซัพพอร์ตทั้งคนที่เป็นคนทำงานของเราระบบ IT ต้องปรับตัวเพื่อเซตระบบต่างๆขึ้นมาให้ทันเวลาเพื่อจะตอบสนองต่อคนไข้โควิดถ้า IT เนี่ยไม่ได้ถูกเตรียมตัวไว้ก่อนที่จะเกิดสถานการณ์โควิดเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราก็จะทำงานช้าก็ทำให้ทำงานยากขึ้นเวลาเราทำงานยากเนี่ยผลเสียก็ตกอยู่กับคนทำงานพอคนทำงานช้าคนเหนื่อยล้าผลก็ไปตกอยู่กับคนไข้พอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ดีก็คือว่าหมอ7คนพยาบาล20คนดูแลคนไข้ได้700ประสิทธิภาพสูงมากคือศิริราชมองในแง่ว่ามันก็กลับมาอีกแล้วตอนนั้นก็เริ่มมีการกลายพันธุ์แล้วเราเริ่มเห็นสายพันธุ์ใหม่ๆออกมาสายพันธุ์สหราชอาณาจักรสายพันธุ์แอฟริกาใต้แต่สุดท้ายที่มาเจอจริงๆหนักจริงๆคือสมุทรสาครเพราะเป็นตลาดและเป็นชุมชนอาหารทะเลส่งเข้ามาแล้วส่งกระจายออกไปที่อื่นในประเทศอันนั้นเป็นอันใหญ่ที่เกิดการสไปค์ของจำนวนเคสรอบ2ถ้าพูดกันตรงๆนะ1เรามีความพร้อมมากขึ้นหน้ากาก N95 เราไม่ได้มีปัญหาพาวิพิลาเวียตอนนั้นเราไม่ได้ขาดแล้วนั้นทำให้รอบ2ตอนสมุทรสาครเนี่ยเราเป็นตัวช่วยมากกว่าหน้าที่เราคือส่งคนของเราไปช่วยคนของเราตอนนั้นคืออาจารย์นิติพัฒน์ไปช่วยวางระบบโรงพยาบาลสนามเป็นโรงพยาบาลสนามที่ทำงานต่อเนื่องเป็นที่แรกทางศิริราชเองส่วนใหญ่ก็จะเป็นการให้องค์ความรู้แล้วก็ช่วยออกความเห็นในเชิงบริหารจัดการบ้างสิ่งที่สำคัญก็คือเมื่อเราถอนตัวแล้วเขาสามารถยืนอยู่บนขาเขาเองสามารถปฏิบัติงานได้เองโดยมีเราถอยมาเป็นพี่เลี้ยงก็เหมือนกับเป็นการส่งผ่านความรู้ประสบการณ์ให้กับกลุ่มบุคลากรที่ยังไม่ได้เผชิญกับปัญหานี้โดยตรงในปริมาณมากๆศิริราชเราเป็นโรงพยาบาลตัตติยภูมินะครับเราก็จะตั้งรับมีคนส่งเคสเข้ามาแต่ในรอบที่2เนี่ยเราลงพื้นที่ไปช่วยเขานะครับดังนั้นก็เป็นเรื่องของการที่ได้เรียนรู้ว่าบทบาทในการที่ศิริราชจะก้าวไปสู่ชุมชนเราก็เริ่มเปลี่ยน mindset ของทีมของศิริราชเราว่าเราต้องลงไปช่วยเขาไม่ใช่ว่า mindset ว่าเราจะตั้งรับอยู่ในที่สิ่งนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีหลังจากที่บริหารจัดการระบบได้ประมาณสัก10 วันท่านผู้ว่าราชการก็เริ่มมีอาการป่วยหลังจากที่นำตัวมาที่ศิริราชได้
2 วันท่านผู้ว่าก็หายใจด้วยตัวเองไม่ไหวก็ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจต่อเนื่องกัน ระหว่างนั้นก็เกิดโรคแทรกซ้อนมีปอดอักเสบติดเชื้อปอดอักเสบรุนแรงท่านผู้ว่านั้นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่นานถึง6 สัปดาห์กว่าที่เราจะหยุดการใช้เครื่องช่วยหายใจได้ซึ่งถือว่าเป็นผู้ป่วยโควิด -19 รายแรกของศรีราชเองที่ต้องใช้เครื่องหายใจต่อเนื่องยาวนานจนถึง6 สัปดาห์ความมุ่งมั่นหลังจากผ่านช่วงวิกฤตมาได้ทางทีมศรีราชพยาบาลเนี่ยได้เหมือนกับฉุดผมขึ้นมาจากความตายไม่รู้ทำได้ยังไงแต่ว่าต้องยอมรับว่าทีมศรีราชพยาบาลเนี่ยให้ความเอาใจใส่ดูแลเป็นอย่างดีต้องกราบขอบพระคุณเป็นน้ำใจการระบาดที่สมุทรสาครจริงฮะตอนนั้นก็มีคลัสเตอร์มากมายคลัสเตอร์ต่างๆก็เริ่มกระจายมารอบๆศรีราชแล้วก็เข้ามาในกรุงเทพตอนนี้ก็เป็นคลัสเตอร์ใหญ่มากแล้วคือคนไข้ตอนนี้เรามีอยู่2 คนอีกคนนึงอะค่ะที่เอราวัณไม่ได้แจ้งมารับอะค่ะอย่างทีมผมเนี่ยเป็นทีมเฉพาะฉุกเฉินรับเฉพาะผู้ป่วยฉุกเฉินนอกโรงพยาบาลแล้วมาส่งที่โรงพยาบาลอย่างเงี้ยนะครับขอมาเลยไม่ต้องปลดเอามาทั้งชุดเลยก็จะมีเคสที่ไปรับที่บ้านเสร็จแล้วทีเนี้ยไม่มีโรงพยาบาลที่รองรับคนไข้โรงพยาบาลบางโรงพยาบาลไม่สามารถรับคนไข้ได้เราก็ต้องอยู่กับคนไข้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงระลอก2เราก็เลยมีการปรับว่าเราค้นพบว่าถ้าเราปกป้องใส่ PPE ดีมีการระวัดระวังตัวที่ดีส่วนใหญ่ทีมจะปลอดภัยงั้นเราสามารถทำมาตรการเพิ่มเติมได้ซึ่งยอมรับว่าก็ทำให้การดูแลผู้ป่วยเราดีขึ้นอย่างนี้ครับคนไข้ในโรงพยาบาลเริ่มหนักขึ้นเพราะเราสกรีนเฉพาะเคสหนักมากขึ้นเรื่อยๆพวกเราก็เลยคุยกันว่าเราจะเปิดวอร์ดข้างบนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจำนวนคนไข้ก็เริ่มบวกเพิ่มขึ้นจากวันละ10เป็นวันละ100ตอนนั้นก็เริ่มเดือดร้อนนะคนไข้ก็เริ่มมาที่ ARI คลินิกเพิ่มขึ้นจากที่เรายุบคลินิกให้น้อยลงแล้วก็เปิดบริการปกติเริ่มปิดบริการปกติแล้วก็หันมาทำแบบเก่าก็จริงๆเขาจะมีคำสั่งเปิดรับ500อยู่แล้วนะไม่มีคำสั่งก่อนเป็น500แล้วตอนนี้ที่เหนื่อยยากที่สุดเป็นเรื่องของจำนวนคนไข้ที่ค่อนข้างจะเยอะมากอะครับพีคสุดๆของเรามันเคยขึ้นไปถึงประมาณ600 ถึง 700 คนต่อ1 วันจำได้เลยว่าตั้งแต่เริ่มทำงาน7 โมงจนถึง5 โมงเย็นอะไม่ได้ลุกไปเข้าห้องน้ำเลยน้ำไม่ได้กินเลยข้าวไม่ได้กินกำลังใจก็ส่วนมากเราจะเชียร์อัพกันเองกันในทีมนะครับแล้วก็พี่ๆทีมงานของเราก็คือเหนื่อยก็เหนื่อยด้วยกันลำบากก็ลำบากด้วยกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีทั้งคุณพ่อคุณแม่อันนี้กำลังใจสำคัญเพราะว่าเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเราไม่ได้กลับบ้านเลยที่หนักสุดเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องแลบทางห้องปฏิบัติการที่ต้องตรวจ PCR อะไรเงี้ยค่ะต้องเตรียมอุปกรณ์การตรวจต้องเตรียมคนไว้ให้เพียงพอใช่ไหมคะแลบตอนแรกเนี่ยก็หนักมากนะคะตรวจว่าเป็นโควิดไม่เป็นเนี่ยนะคะคือโดยสรุปแล้วก็คือทำงานกันเกือบ24 ชั่วโมงจนกระทั่งอาจารย์วันนี้ก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ห้องแลบจะลาออกหมดแล้วเนื่องจากว่าโดยหน้าที่ของแพทย์โรคติดเชื้อเองจะเป็นคนที่ดูคนไข้เบื้องต้นคือเวลาคนไข้มาตรวจพบเชื้อนะครับบางวันเนี่ยถึง120 คนก็มีที่มาตรวจแล้วก็กลับไปรอผลที่บ้านเราจะต้องโทรหาคนไข้ทุกคนครับก็จะแจ้งว่าเราตรวจพบเชื้อนะครับหมอจะประสานงานเรื่องการรับมารักษาในโรงพยาบาลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงที่คนไข้เยอะๆเนี่ยก็โทรกันประมาณกว่าจะเสร็จก็หลังเที่ยงคืนนะฮะแล้วก็จะเริ่มโทรทีละคนแล้วก็บางทีก็ต้องพักก่อนแล้วข้ามมาโทรอีกทีคือตอนเช้า
แล้ว 13 รายด้วยกันนะคะ มันเกิดการระบาดใหญ่แล้วก็แตกเป็นระลอกเยอะแยะไปหมดเลย ประกาศกักตัวเหมือนกันค่ะ 14 วัน และมีการตรวจหาเชื้อทันที